กรวันตรุษจีนน่ะอ่ะได้เลยงั้นเรามาทำมังกรสำหรับเชิดรับวันตรุษจีนกันเถอะจ้าสวัสดีค่ะที่นี่บ้านป้าปิ๋วค่ะวันนี้เราจะมาทำมังกรสำหรับให้เด็กๆเชิดวันตรุษจีนกันนะคะอุปกรณ์หาได้ง่ายๆในบ้านค่ะใช้แกนทิชชู่กระดาษสีทองหรือสีแดงโฟมตะข่ายห่อผลไม้ไม้เสียบลูกชิ้นหรือว่าใช้ตะเกียบก็ได้นะคะลวดกำมะหยี่สีที่เราชอบแล้วก็กาวกับกรรไกรค่ะใบหน้ามังกรเขาหนวดและแผงขนตัดตามแบบนี้ได้เลยนะคะแผงขนนี้ป้าจะใช้สีทองนะตัดตามแบบเอา2ชิ้นค่ะหนวดกับเขาตัดไปแล้วนะเป็นสีทองเหมือนกันไหนพี่เอิร์ธโชว์สิคะเนี่ยค่ะนี่คือตัวอย่างเนาะแผงขนสีทองนี้ตัดไว้ด้านหน้าชิ้นหนึ่งแล้วอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยจะตัดแบ่งครึ่งไว้ประกบด้านข้างนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆดูตามกันไปเนาะได้แล้วแผงขนสีทองต่อไปก็จะเป็นใบหน้าใช้กระดาษสีแดงนะคะใช้กระดาษสีแดงตัดแล้วก็จะวาดใบหน้าลงบนด้านที่เป็นสีแดงค่ะลองประกบกันดูสิแบบนี้วาดเสร็จแล้วติดหนวดสีทองเสร็จแล้วติดเขาด้วยดูสิว่าจะเข้ากันไหมดูสียังจมอยู่งั้นเดี๋ยวเรามีวิธีแก้ไขตอนหลังเนาะทีนี้ดูที่ลำตัวนะคะส่วนหัวกับส่วนหางนี่จะใช้แกนทิชชู่แค่ครึ่งหนึ่งและแกนทิชชู่ทุกชิ้นนะคะทากาวติดพลาสติกสีแดงก่อนนะคะพลาสติกนี้ก็เป็นพลาสติกที่เขาห่อผลไม้มาพร้อมกับโฟมตะข่ายที่ป้าได้มานี่แหละค่ะสีเข้ากันดีก็เลยเอามารองพื้นนะคะจะได้เป็นมังกรสีแดงเด็กๆคนไหนอยากจะใช้กระดาษสีอะไรก็เลือกได้ตามใจเลยนะคะส่วนสำคัญที่จะทำให้มังกรของเราเคลื่อนไหวยืดได้หดได้ก็คือโฟมตะข่ายนี่แหละค่ะโฟมตะข่ายนี้จะช่วยยึดแกนทิชชู่แต่ละท่อนให้ต่อกันเป็นตัวมังกรนะคะและจะช่วยให้มังกรของเราเนี่ยเคลื่อนไหวยืดหยุ่นเลี้ยวไปเลี้ยวมาได้ตรงนี้จะต่อให้ดูชัดๆนะคะเพราะว่าเขามีทิศหนึ่งที่ยืดได้ต้องใช้ทิศนี้เท่านั้นเนาะอีกด้านหนึ่งเขาจะไม่ยืดไงนี่ค่ะใครอยากได้มังกรตัวยาวแค่ไหนก็ต่อไปได้ยาวเรื่อยๆเท่าที่ใจชอบเลยค่ะต่อไปทำเข่ามังกรนะคะใช้กระดาษสีทองตัดแล้วยังไม่โดดเด่นเนาะเราเปลี่ยนมาใช้ลวดกำมะหยี่พันกัน1 ทบก่อนแล้วก็หักขึ้นมาเราใช้เขา1เขามี3กิ่งเนาะงอเป็นรูปตัวแซดอย่างนี้แล้วก็ใช้กรรไกรตัดเลยดูสิเหมือนเขามังกรหรือยังนะไหนเอามังกรมาเทียบดูสิใช้ได้เปล่าเชิญคุณมังกรค่ะจึ๊ดหน้าเข้มขึ้นนะคะเนี่ยขั้นตอนต่อไปมาทำขามังกรค่ะใช้2 สีพันกันเนาะต้องหมุนเป็นเกลียวแบบนี้เสร็จแล้วขออนุญาตทำคล้ายๆเท้าไก่นะคะมี3 แฉกแล้วก็มีท่อนขาหมุนพันกันก็พอแล้วเนาะไม่ต้องติดกาวค่ะลองดูซิได้หรือยังนี่คือขามังกรเราจะทำทั้งหมด4 ขานะไหนดูซิครบยังค่ะขั้นต่อไปก็เป็นหางมังกรนะคะตัดตามแบบนี้เลยค่ะใช้กระดาษสีทองเช่นเคยค่ะตัด2 ชิ้นนำมาประกบที่ส่วนปลายของโฟมตาข่ายนะคะเอาด้านสีทองออกนะทากาวติดกับโฟมก่อนแล้วค่อยเล็มโฟมออกไปให้หมดนะคะขามังกรทั้ง4ก็ใช้กาวทาติดค่ะกาวลาเท็กซ์ธรรมดานี่แหละค่ะหน้ามังกรกับแผงขนจะเป็นแบบนี้ส่วนด้านข้างคือแผงขนอีกชิ้นหนึ่งจะแบ่งครึ่งตัดครึ่งนะคะแล้วก็ประกบด้านข้างแบบนี้ค่ะต่อไปก็มาทำเครามังกรนะคะใช้กระดาษสีแดงหรือถุงพลาสติกสีแดงค่ะตัดเป็นริ้วๆหลายๆชั้นหน่อยนะคะจะได้
พลิ้วๆตามลมค่ะ เสร็จแล้วก็เอาแผงเครามังกรนี้ติดเข้าไปด้านในของแกนทิชชู่ที่จะเป็นส่วนหัวนะคะ ตรงนี้แสดงให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ ใบหน้ามังกรถ้าจะให้แน่นหนานะคะ จะต้องใช้ลวดยึดติดกับแกนทิชชู่ที่เป็นส่วนหัวค่ะ หนวดก็ใช้ลวดกำมะหยี่ติดเพื่อความโดดเด่นนะคะ ไม้สำหรับให้เด็กๆถือเชิดนะคะ ใช้ตะเกียบเสียบเข้าไปในแกนทิชชู่เลยค่ะทากาวร้อนเพื่อความแน่นหนาไม่ให้หลุดง่ายค่ะ เสร็จแล้วค่ะมังกรจีนของเราไหนปู่บี้ลองเชิดดูสิคะหุยทุลักทุเลนิดนึงนะคะ ขอเวลาเด็กๆซ้อมเชิดมังกรแล้วจะกลับมาอวยพรทุกๆท่านในวันตรุษจีนปี 2565 นี้ คลิปนี้จากกันตรงนี้ สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ที่บ้านป้าปี